ายป้อมแตกไวรางวัลเกียร์แสงดีแต่เปลืองขนนกถ้าจะลงทุนวิ่งมันคุ้มค่าหรือไม่สวัสดีครับว่าผมเมคอนอชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับมาครับนับถอยหลัง3วันกว่าก่อนที่สเตจวิ่งในโคราโบเดสแอคเคาท์นี้กำลังจะจบลงในวันอังคารที่ 14 ตอน 10 โมงเช้านั่นเองนะครับโดยของรางวัลในรอบนี้ก็ยังเป็นเกียร์หน้าตาเดิมๆไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใดเป็นเกียร์ชุดสตรอเบอรี่ในท็อป100แล้วก็เกียร์รองเท้าไอสเก็ตในท็อป50ขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับชุดสตรอเบอรี่ค่าเกียร์เป็นหลบสกิลต้านสกิลลดคูลดาวน์ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุได้ส่วนทางด้านของรองเท้าไอสเก็ตครับพลังชีวิตต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุมีสกิลพัดเพิ่มอัญเชิญอีกหลายวินาทีนั่นเองซึ่งรองเท้าไอสเก็ตนี้เหมาะมากครับสำหรับการนำไปใช้งานจริงใน PVP นั่นเองเนาะโดยเฉพาะสายวัยท่าแสงที่ต้องการค่าต้านสกิลเพิ่มเติมให้ครบ100นะครับส่วนค่าหลบสกิลเนี่ยเรายังสามารถไปหาจากเกียร์ช่องสุดท้ายได้อยู่นั่นเองนะครับผมและแถมยังมีค่าเซตันลดแร่ที่จำเป็นมากๆสำหรับเรนเจอร์9ดาวที่แรกค่อนข้างเยอะมากในปัจจุบันนั่นเองเนาะแตกต่างกับเกียร์ชุดสตรอเบอรี่เลยนะครับที่ไม่มีค่าเกียร์ลดแร่ถึงแม้จะมีหลบมีต้านครบอยู่ในเกียร์ชิ้นเดียวก็ตามแต่นั่นเองเนาะทำให้การเอาไปใส่ในเรนเจอร์ธาตุแสงในปัจจุบันนี้อาจจะทำให้แร่มันเยอะมากจนกระทั่งปล่อยตัวไม่ออกได้แม้คูลดาวน์เนี่ยมันจะลดต่ำมากๆก็ตามแต่นั่นเองส่งผลให้ผู้เล่นเนี่ยหมายตาเกียร์รองเท้าไอสเก็ตมากกว่าตัวของชุดสตรอเบอรี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองเนาะเมื่อเราสังเกตจากท็อป100ในครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่52ล้านเท่านั้นเองนะครับผมนี่เหลือเวลาแค่3วันเท่านั้นถือว่าคะแนนค่อนข้างต่ำอยู่นั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับท็อป50นะครับผมเมื่อเราเห็นคะแนนแล้วถือว่าค่อนข้างตกใจเลยเพราะว่ามันก้าวขึ้นสู่หลักเกือบ93ล้านแล้วก็ใกล้3หลัก100ล้านแล้วนั่นเองแถมไม่มีทีท่าว่าคะแนนมันจะหยุดอยู่ตรงแค่เท่านี้เท่านั้นนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะทะลุขึ้นไปถึง130ล้านเลยทีเดียวซึ่งหากใครที่อยากจะลงเล่นในสเตจวิ่งรอบนี้นะครับคำถามแรกที่คุณควรจะถามตัวเองก่อนเลยก็คือคุณจะเอาเกียร์ธาตุแสงไปใส่เรนเจอร์ตัวอะไรนั่นเองนะครับและจะเลือกเป็นชุดสตรอเบอรี่หรือรองเท้าไอสเก็ตตามที่คนส่วนใหญ่เขาอยากจะเลือกกันนั่นเองนะครับผมถ้าคุณอยากจะเลือกเป็นรองเท้าไอสเก็ตแล้วคุณมีงบมากเพียงพอที่จะไปคว้ามันมาเป็นเกียร์ของตัวเองได้นั้นนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าเรนเจอร์ที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานก็จะมีบราวไกทอนนะครับแซลลี่ไอดอลแล้วก็มูลลดน้ำหนักเนาะปิดท้ายด้วยมูลนักสู้หรือมูลมวยไทยตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะเพราะว่าเรนเจอร์เหล่านี้มันเป็นสายว่องไวนะครับโดยจะมีค่าเซตัสดั้งเดิมที่ทุกเกมเขาให้มาเนี่ยเป็นหลบสกิล 30% อยู่แล้วเนาะพอใส่ค่าต้านสกิลไปอีก1ช่องเนี่ยก็กลายเป็น 50% ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็ไปหาเกียร์ช่องท้ายที่มีค่าหลบสกิลต้านสกิลลดแร่มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปครับทำให้หลบเนี่ยรวมเป็น80เนาะแล้วก็ต้านรวมเป็น100ได้นั่นเองแต่ถ้าคุณต้องการเอาไปใส่เรนเจอร์สายไหวพริบหรือสายพลังอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับมันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะว่าเซตตั้งเดิมของสายไหวพริบยกตัวอย่างเป็นบาวร็อกอย่างเงี้ยหลบสกิลเขาไม่ให้มาเลยนะครับเป็น 0% เนาะส่วนต้านสกิลเนี่ยมีอยู่แล้ว 20% นะครับถ้าใส่ช่องกลางชิ้นนี้ลงไปเนี่ยก็กลายเป็น 70% แบบที่เห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าหลบสกิลคุณจะมีแค่ 50% เท่านั้นจากการที่คุณไปหาเพิ่มเติมจากช่องสุดท้ายมามันไม่ครบ100นั่นเองเนาะการที่หลบสกิลมันไม่ครบ100เรนเจอร์ในปัจจุบันมันยืนอยู่ค่อนข้างที่จะยากครับแต่มันก็ไม่ถึงกับว่าใช้งานไม่ได้เลยนะครับยังพอแก้ขัดอยู่เนาะหลบครึ่งนึงต้านครึ่งนึงนั่นเองหรือบางคนได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะไปเอาค่าชุดสตรอเบอรี่แทนมากกว่าก็ระวังไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับเรนเจอร์บางตัวถ้าใส่นี่แรงค่อนข้างเยอะเลยยกตัวอย่างเป็นโสมเนี่ยโอ้โหแร่ 2,000 เอามาใส่นี่บันเทิงแน่นอนนะครับไม่ต้องปล่อยตัวกันเลยทีเดียวแม้จะลดแร่1จุดใหญ่1จุดเล็กจากเกียร์ช่องสุดท้ายแบบนี้มันก็ยังแร่หลักพันได้อยู่เลยนั่นเองนะอย่างไรก็ตามเรนเจอร์ที่นิยมเอามาใช้งานในปัจจุบันที่เป็นธาตุแสงเนี่ยหลักๆก็น่าจะเป็นทางด้านขวามากกว่าทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผมก็จะมีเจ้าโสใช่ไหมอันนี้อาจจะเอามาใช้ไม่ได้นะแต่ว่าตัวของรอนเนี่ยชุดสตรอเบอรี่ยังพอประยุกต์ใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับถ้าใครจะหาชุดสตรอเบอรี่มาใส่มันผมก็โอเคอยู่นะเพราะว่าแร่มันก็ยังไม่ได้เยอะมากจนเกินไป 1,630 ผมถือว่ายังยอมรับได้อยู่ใส่เกียร์ปล่อยตัวไว3จุดก็พอได้แล้วก็ลดแร่แค่1จุดใหญ่กับ1จุดเล็กจากช่องท้ายก็น่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองเพื่อนๆก็ลองเลือกดูละกันนะครับว่าต้องการจะมาใส่เรนเจอร์ตัวอะไรอยากได้เกียร์ชิ้นไหนก็คิดค้างเอาไว้ในใจละกันโนแล้วก็เดี๋ยวลองไปเล่นในสเตจวิ่งดูดีกว่าว่ามันเปลืองงบประมาณขนาดไหนโนจะได้ประเมินความคุ้มค่าแก่การวิ่งในครั้งนี้ได้นั่นเองครับอันดับแรกเรามาจัดทีมสเตจวิ่งกันก่อนเลยนะครับนี่คือหน้าตาทีม20ตัวที่ผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอันดับแรกเลยครับผมเราต้องใส่ตัวบัฟประจำเดือนเข้าไปก่อนนะครับเป็นบัฟคะแนนสเตจวิ่งในรอบนี้เนาะก็คือโคราโบเดสแอคเคาท์เองตัวแจกฟรี2ตัวครับผมใส่ลงไปเลยเนาะตามด้วยโซจิอีก2ตัวที่ผมเปิดกาชาได้เนาะรวมกันทั้งถึงเรนริที่หลุดกาชามาด้วยนั่นเองนะครับโดยหากใครไม่รู้นะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างก็มาเปิดที่หน้าแรก
กและกดทางด้านล่างนี้จะเห็นได้เลยว่าตัวทั้งหมดนี้ครับคือตัวบัฟคะแนนในสเตจวิ่งรอบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สเตจวิ่งในรอบนี้เป็นธาตุไฟนะครับดูจากในกรอบศัตรูนี้ก็ได้เป็นสีแดงเนาะซึ่งเราก็ต้องจัดเรนเจอร์ภายในทีมให้เป็นธาตุน้ำเพื่อเอาชนะทางกันได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเรนเจอร์สายพริบที่ตีป้อมค่อนข้างที่จะหนักในโหมดนี้นั่นเองนะครับเราก็เลยลำดับถัดมาข้อที่2นะครับผมจัดเป็นไหวพริบธาตุน้ำลงไปกันก่อนเลยครับผมใส่อาเนียไปเลยเนาะแม้มันจะไม่มีดาเมจสกิลแต่ว่าการตีแต่ละดอกเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงนะครับด้วยการเคลื่อนลูกบอลของมันนะครับจากการที่เราใส่เกียร์เต็มก็ดอกละเท่าไหร่เอ่ย20 กว่าล้านเลยนะครับถือว่าค่อนข้างหนักอยู่นั่นเองเนาะการโจมตีปกติของมันก็ตีป้อมแตกได้ไวอยู่นั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาครับผมใส่คางูระที่ปั้นแม็กไว้แล้วเนาะมีตัวของดรเซโนนะครับมีเทนกะมีตัวของเฟรุนนะมีท่านชากะนะครับมีริมูรุมีโพไซดอนนะครับแล้วก็มีไอซ์นั่นเองนะครับนี่คือไหวพริบท่าน้ำหลักที่ผมเลือกมานั่นเองเนาะจริงๆผมมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเรนเจอร์ไหวพริบน้ำตัวอื่นที่ผมยังเหลือใน ID เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่ามากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเบียทริสหรือว่ารูเดียสนี่นะจะเห็นได้ว่าพลังโจมตีค่อนข้างที่จะต่ำนั่นเองเนาะอาจจะตีป้อมได้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยคุ้มแก่การเอามาประกอบในทีมเนาะผมก็เลยเน้นไปที่เรนเจอร์ใหม่ๆแล้วก็ตัวที่มีบัฟวิ่งไวให้เยอะมากขึ้นซะมากกว่าเพราะว่าไหวพริบที่ผมใส่เข้าไปนี่นะแต่ละตัวไม่มีบัฟวิ่งไวทั้งนั้นเลยนะครับแม้จะตีป้อมหนักก็ตามแต่ถ้าคุณวิ่งไปเติมทีมไม่ทันเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะตีป้อมให้แตกถูกต้องไหมครับผมก็เลยต้องมีความบาลานซ์กันนิดนึงนะครับระหว่างตัวดาเมจแล้วก็ตัวที่มีบัฟวิ่งไวช่วยเสริมทีมนั่นเองเนาะผมก็เลยใส่มาเป็นรูโดครับมีบัฟวิ่งไวเนาะฟิตครับมีบัฟวิ่งไวแล้วก็ที่สำคัญเลยมีบัฟเพิ่มพลังโจมตีด้วยนั่นเองครับทำให้ตีป้อมได้แรงมากยิ่งขึ้นเนาะไลออสครับมีบัฟวิ่งไวค่อนข้างเร็วนะครับโพไซดอนก็ยังใช้งานได้ถ้านั้นในดีของผมหลักๆก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับเหลือที่ว่างอีก2ตำแหน่งก็เลยไปมองหาแสงมืดกันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมีจำนวนที่น้อยกว่าธาตุไฟที่เป็นธาตุเสมอทางเองเนาะสำหรับแสงมืดที่ผมเลือกมาขอเลือกเป็นโสมละกันเพราะว่ามันบัฟค่อนข้างที่จะเร็วนะครับสำหรับวิ่งไวถึง 1.8 เท่านั่นเองนะครับรวมกันถึงเจ้าโสมตัวนี้มันมีบัฟส่งพวกกระโดดข้ามไปกลุ่มข้างหน้าเนาะทำให้มันอาจจะกินระยะในช่วงเวลาสุดท้ายที่เวลากำลังนับถอยหลังหมดลงแล้วนั่นเองเนาะเราอาจจะได้คะแนนเพิ่มเติมจากจุดนั้นนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นประโยชน์อยู่ก็เลยใส่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยธาตุไฟผมเลือกเป็นคิริวเนาะแม้มันจะไม่มีบัฟวิ่งไวก็ตามแต่นะครับแต่สกิลบัฟมันนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากเพราะว่ามีบัฟเกราะเลือดช่วยให้กองหน้าของเราเนี่ยยืนอยู่รอดปลอดภัยได้นานมากยิ่งขึ้นแถมบัฟเพิ่มพลังโจมตีอีก3เท่าช่วยเสริมเจ้าฟิตเนี่ยให้ในทีมเรามีพลังโจมตีสูงขึ้นและตีป้อมแตกได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถือว่าควรจะต้องเอามาใส่ในทีมอย่างมากเลยนั่นเองสมมติในทีม20ตัวผมก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของเกียร์ที่ใส่เนี่ยเราเน้นไปทางด้านของการวิ่งไวนั่นเองนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีและพลังชีวิตเท่านั้นนั่นเองครับไม่ต้องสนใจว่ามีหลบต้านเท่าไหร่เนาะยกตัวอย่างเป็นเจ้าดรเซโนนี้ก็ได้ครับชาววุธเรามีพลังเวทโจมตีมีพลังชีวิตโอเคแล้วนะครับแล้วก็2ช่องท้ายเราเลือกเป็นรองเท้าปีกเมฆเกียร์ฟรีแหลมเพราะมีวิ่งไวนะครับแถมมีรถแร่ในตัวด้วยนั่นเองเนาะปิดท้ายด้วยนาฬิกาเกียร์ฟรีเพราะว่ามีค่าวิ่งไวเพิ่มเติมนั่นเองนะครับคือเป็นกลหลัก3ข้อที่ทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจสำหรับการจัดเกียร์ในสเตจวิ่งเลยนั่นเองนะครับไม่เชื่อดูตัวอื่นก็ได้นะครับผมมีพลังโจมตีใช่ไหมครับมีพลังชีวิตเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิ่งไวนั่นเองนะครับหลักๆคือ3ข้อนี้แต่ถ้าจะให้ดีเพิ่มเติมเนี่ยใส่อัปเกรดธาตุในเรนเจอร์บางตัวได้ก็ใส่ลงไปเถอะครับเพราะว่าแค่ดาเมจตีปกติของมันเนี่ยอาจจะยังไม่แรงมากพอถ้ามีอัปเกรดธาตุช่วยเสริมในเรนเจอร์บางตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้ป้อมตีแตกได้เร็วแบบผิดหูผิดตาก็ได้บวกกับบัฟเพิ่มพลังโจมตีของเรนเจอร์บางตัวที่เราใส่เข้าไปในทีมอย่างฟิตหรือว่าคิริวด้วยนั่นเองฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับจับทีมนี้ไปลองเล่นสเตจวิ่งระดับยากกันเลยดีกว่าว่าป้อมรอบนี้มันเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับแต่ว่าธาตุน้ำส่วนใหญ่มักจะเล่นง่ายนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะผ่านฉลุยอยู่เหมือนกันมาลองวิ่งดูกันนิดนึงนะครับผมป้อมแรกเป็นยังไงบัฟวิ่งไวกันรัวๆอยู่ตีป้อมแตกไหมยังไม่แตกครับผมสกิดได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็แตกพ่ายป่าสวยงามอยู่มาครับผมต่อเนื่องเจอศัตรูดักหน้าและดาเมจเรายังไม่มาเติมเท่าไหร่เพราะบัฟวิ่งไวยังไม่ค่อยทำงานกันนะครับผมเวลาไม่เจอศัตรูมันก็ยังไม่บัฟนั่นเองเนาะก็เลยเดินเต่ากันนิดนึงนะครับโอเคครับผมเห็นศัตรูบัฟวิ่งไวมาอย่างรวดเร็วครับป้อม2แตกอย่างทันควันนะผมไม่ทันเห็นเลือดป้อมกันเลยทีเดียวแล้วมาถึงป้อม3อย่างทันควันและป้อมแตกอีกแล้วครับท่านยังไม่เห็นเลือดเหมือนกันโอ้โหเร็วจริงๆครับเวลาได้บัฟวิ่งไว
แล้วก็บัฟพลังชีวิตพลังโจมตีนะครับผมแป๊บเดียวป้อมหายในพริบตานะครับมาถึงป้อม400อย่างรวดเร็วเป็นป้อมสตันและแตกไวมากๆครับผมได้วินาทีเพิ่มมาแต่เราก็โดนสตันไป7วินาทีเนอะถ้าใครว่างก็กดอมตะระหว่างทางกันได้นะครับผมแต่ว่าเวลาวิ่งจริงคงไม่มีใครมานั่งว่างนะคงกดออโต้ทิ้งเอาไว้นั่นเองมาถึงป้อมที่500ครับป้อมลูกอมถือว่าแอบถึกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีครับผ่านได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมแล้วยังไงต่อดีกำลังจะไปสู่ป้อม600ครับติดศัตรูภาคพื้นเหมือนจะเยอะเป็นพิเศษในรอบนี้ยังไงดีป้อมชูคิมก็แตกไวเหมือนกันครับผมเหลืออีก30วิโดยประมาณนะครับกำลังเข้าสู่ป้อม700นั่นเองนะครับผมและมาถึงแล้วครับตีค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรามีบัฟเพิ่มพลังชีวิตเกาะเลือดทำให้ดาเมจตีไม่ค่อยเข้านั่นเองนะครับผมยังรอดกันมาอยู่ถึงป้อม800แล้วครับเหลือ10กว่าวินะแต่ว่าป้อมนี้เป็นป้อมสตันเนี่ยอาจจะเสียเวลาเล็กน้อยนะครับผมยังไงซิเหลือประมาณ15วินาที-7เหลือ8วินาทีหลังการสตันครับไม่รู้ว่าจะไปอีกได้ไกลแค่ไหนกันเชียวมาโอ้โหหายยกฝูงอยู่เหมือนกันครับผมมาถึงป้อม900แล้วจะตีแตกได้หรือเปล่าตีแตกได้อยู่ครับผมรอบนี้โอเคไปแล้วครับผม900กว่าเมตรแล้วยังไงสมกระโดดข้ามจังหวะนี้ทำเกมให้พี่หน่อยมาถึง978เมตรครับท่านโอ้โหสวยงามจัด 146,840 แต้มนั่นเองครับผมถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่ดีผมจะทำได้เลยนั่นเองถือได้ว่ารอบนี้วิ่งง่ายจริงๆครับไม่แปลกใจเลยที่คะแนนมันพุ่งสูงนั่นเองแม้จะเป็นเกียร์ธาตุแสงที่ยังไม่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันอย่างเกียร์ธาตุมืดนั่นเองเนาะประเด็นถัดมาคือคะแนนเซสเซตวิ่งรอบนี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับน่าจะเป็นคำถามของใครหลายคนเลยผมขออนุญาตประเมินจากเซตวิ่งในรอบที่ผ่านมาละกันเนาะที่เป็นรางวัลเดียวกันนั่นเองครับสำหรับในเดือนของโคราโบมหาศึกคนยนต์เทพ3นั่นเองนะครับผมท็อป100ครับชุดสตรอเบอรี่อยู่ที่75ล้านโดยประมาณนะครับผมส่วนท็อป50จะอยู่ที่เท่าไหร่คิดว่าน่าจะเยอะมากๆอยู่พอสมควรนะครับ136ล้านนะครับโดยในครั้งนี้เองเนี่ยเดือนที่ผ่านมานะครับครบรอบ12ปีเขามีดาวเคราะห์ขนนกมาเป็นรอบสุดท้ายของต้นปีนี้แล้วนั่นเองเนาะจะมีครั้งถัดไปคือช่วงครบรอบ 12.5 ปีในเดือนกันยายนแล้วนั่นเองนะครับผมทำให้คะแนนท็อป100รอบนี้คิดว่าน่าจะสูงกว่าตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับอาจจะเกือบ80ล้านได้อยู่นั่นเองเนาะส่วนคะแนนทางด้านของท็อป50เนี่ยถือว่าน่าจะใกล้เคียงเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมากกว่าเดิมเล็กน้อยซะด้วยซ้ำไปนั่นเองเนาะบวกลบหน่อยนึงแล้วกันนะครับน่าจะอยู่ในช่วงของ130ล้านถึง140ล้านนั่นเองคำถามถัดมาคือมันคุ้มค่าขนาดไหนที่เราจะลงไปวิ่งด้วยคะแนนสูงระดับนั้นนั่นเองนะครับผมมาลองคำนวณขนนกที่ต้องใช้ในรอบนี้กันดีกว่าเพราะว่าวิ่งค่อนข้างที่จะง่ายอาจจะใช้ขนนกน้อยลงนั่นเองนะครับแถมตัวบัฟคะแนนก็ค่อนข้างเยอะเปิดหางค่อนข้างง่ายจากโคราโบด้วยหากเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเอาชุดสตรอเบอรี่ในท็อป100นะครับก็เอา80ล้านตั้งไว้เลยนั่นเองเพราะว่าเป็นคะแนนที่เราจะต้องไปถึงเนาะแล้วก็จับหารด้วยทางด้านของคะแนนเฉลี่ยในแต่รอบที่เราสามารถทำได้นั่นเองแล้วอย่างผมก็ประมาณสัก140,000ละกันนะครับผมก็เอา80ล้านหาร140,000เท่ากับว่าผมต้องวิ่งทั้งหมด572รอบโดยประมาณนั่นเองนะครับผมและไอ้572รอบเนี่ยต่อรอบผมใช้ทั้งหมด200ขนนกนะครับพอคูณเข้าไปแล้วผมจะต้องใช้ขนนกทั้งหมด114,400นะครับหรือประมาณกลมๆก็ได้120,000ละกันเนาะถือว่าใช้ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่สำหรับเกียร์ชุดสตรอเบอรี่นั่นเองเนาะแต่ถ้าหากคุณตั้งเป้าเป็นเกียร์ท็อป50อย่างรองเท้าไอสเกตนะครับเป้าหมายของคุณคือ140ล้านนะครับที่คุณจะต้องไปถึงเนาะและแต่รอบของผมเนี่ยคือ140,000นะครับพอจับหารกันแล้วผมต้องวิ่งทั้งหมด 1,000 รอบนั่นเองเนาะโดยแต่รอบเนี่ยผมใช้ทั้งหมด200ขนนกนะครับผมใช้ขนนกทั้งหมด 200,000 เท่านั้นนั่นเองก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปนั่นเองนะซึ่งถ้าถามผมว่าคุ้มค่าแก่การเสียขนนกไปขนาดนี้แต่ว่าได้เกียร์เหล่านี้มาครอบครองหรือเปล่านะครับผมก็ต้องตอบตามตรงเลยว่ามันอยู่ที่เรนเจอร์ที่คุณจะเอามาใส่นั่นเองนะครับว่ามันจำเป็นต้องเอามาใช้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าไม่มีได้ไหมนะครับผมก็ลองตอบคำถามเหล่านี้ในใจของตัวเองดูนะครับถ้าจำเป็นมากอย่างเช่นบาวร็อกเนี่ยได้อัปเกรดธาตุแสงเพิ่มนะครับแม้จะอาจแร่เยอะหรือว่าตัวของหลบสกิลสกิลไม่ครบเนี่ยมันก็อาจจะยังคุ้มในลีกที่คุณอยู่ก็ได้เองเนาะอาจจะในมาสเตอร์3เนี่ยต้องการดาเมจเพิ่มเติมก็ตอบโจทย์มากๆอะไรประมาณนี้เองเนาะแต่ถ้าเป็นแบบรอนแสงเป็นโสมเนี่ยได้เกียร์อื่นๆไปใช้ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์อัปเกรดธาตุแสงในรอบนี้ก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้เช่นเดียวกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคนในการตัดสินใจว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งนั่นเองเนาะส่วนใครที่วิ่งก็ขอให้โชคดีได้ตามที่หวังเลยนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย